สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel พีนัทบัตเตอร์นะคะเป็นไงจ๊ะฉากใหม่ของเราตื่นเต้นฉันนี่ปลื้มปิ่มตลอดเวลาวันนี้เราไม่ได้มาทำคอนเทนต์ห้องเลยทั้งสิ้นทุกคนจะต้องรอก่อนแต่ว่าวันนี้เรามีคอนเทนต์มาฝากกันอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือการทำโพสต์อิทใช้เองใน iPad นั่นเองคือช่วงนี้ค่ะนัทมีปัญหาตรงที่ว่านัทไม่สามารถหาโพสต์อิทที่ถูกใจได้เพราะฉะนั้นฉันก็เลยแก้ปัญหาโดยทำเองซะเลยใช่ค่ะจะได้ถูกใจไปเลยแอปพลิเคชันที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะก็คือ Procreate นั่นเองหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังคิดว่าProcreate มันเป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ชอบวาดรูปคนที่เป็นศิลปินอะไรอย่างนี้หรือเปล่านัทอยากจะบอกว่าก็ใช่และก็ไม่ใช่งงไหมใช่ค่ะคนที่ชอบวาดรูปสามารถใช้ Procreate ได้ด้วยแต่ว่าใครที่วาดรูปไม่เป็นก็ใช้ได้เหมือนกันและเป็นประโยชน์มากเลยนะนัทเป็นคนที่ไม่มีสกิลการวาดรูปนะคะทุกคนแต่นัทเปิด Procreate เป็นอันดับ2รองลงมาจาก Goodnotes เลยนะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยว่าเทคนิคที่นัทมีมาฝากทุกคนเกี่ยวกับการใช้ Procreate และการทำโพสต์อิทนะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยจ้าอย่างแรกนะคะเดี๋ยวนัทจะสอนทุกคนวาดรูป1รูปก่อนเพื่อที่ว่าเราจะนำไปประกอบการใช้ทำโพสต์อิทนั่นเองก็คือรูปลูกพีชนั่นเองค่ะอย่างแรกเลยก็เราวาดรูปทรงที่เป็นซีกของลูกพีชก่อนนะคะโดยเราสามารถลงสีเนี่ยแค่เป็นการจิ้มสีแล้วก็ลากลงมาวางแบบนี้ได้เลยแล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีคำว่า wrap อยู่ตัว wrap เนี่ยช่วยให้เราสามารถยืดหรือว่าขยายรูปทรงให้เป็นทรงที่เราต้องการได้โดยที่เราไม่ต้องวาดใหม่นั่นเองหลังจากที่เราปรับแต่งทั้ง2ส่วนของลูกพีชเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเราจะเพิ่มเลเยอร์ค่ะแล้วก็ทำการ clipping mark clipping mark คืออะไร clipping mark คือการทำให้เวลาเราระบายสีอะค่ะสีจะไม่ออกนอกเส้นแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเอา clipping mark ออกสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะนัทจะระบายสีเนี้ยค่ะนัทจะเลือกหัวปากกาที่เป็นหัวช็อคแล้วก็จะทำการ clipping mark เลเยอร์ข้างบนไว้เพื่อที่ว่ามันจะได้ระบายสีไม่ออกนอกเส้นและที่นัทชอบใช้สีที่เป็นสีช็อกนะคะเนื่องจากว่ามันสามารถผสมสีได้ง่ายแล้วก็ดูเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองไม่ต้องแบบว่าใช้หัวปากกาเกลี่ยช่วยอะไรมากมายเนาะเพราะฉะนั้นมันทำได้เร็วแล้วก็สะดวกมากๆอันนี้เราก็ทำ clipping mark ของอันด้านหลังเพิ่มไปด้วยนะคะเพราะมันต้องทำแยกกันนะถ้าเกิดเรามีวัตถุแยกกันหลังจากเราลงสีอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการยุบรวมกันค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ขยับเป็นก้อนเดียวกันได้ง่ายเนาะแล้วก็ทำการลบตัดแต่งอะไรให้เขาเป็นทรงสวยๆหลังจากนั้นก็วาดใบไม้สักหน่อยแล้วก็ใช้ยางลบนะคะเอามาลบทำเป็นกลีบใบไม้อันนี้ไม่ใช่สีขาวนะคะทุกคนแต่เราทำการลบอยู่เนาะหลังจากนั้นก็เอาพื้นหลังออกแล้วก็เซฟเป็น PNG ได้เลยจ้าต่อมาเราจะมาทำโพสต์อิทกันแล้วค่ะทุกคนในขั้นตอนนี้นัทแนะนำที่นัทชอบทำก็คือทำการวาดตารางลงไปก่อนแบบนี้ทั่วแผ่นเลยที่นัททำตารางทั่วไว้แบบนี้ค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเราวาดรูปสี่เหลี่ยมหรือว่าทรงอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้มันจะได้แบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆเลยหลังจากนี้ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่ทุกคนได้ดูไปจากการทำลูกพีชแล้วแม้ว่าจะเป็นการ clipping mark อะไรต่างๆอย่างส่วนนี้ค่ะถ้าเกิดใครอยากทำให้ตารางอ่อนลงก็สามารถไปกดที่ opacity แล้วก็เลื่อนให้เขาน้อยลงได้นะคะก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยแบบนี้แล้วนัทก็จะวาดสีขาวลงไปเพื่อที่ว่าเราจะได้เขียนข้อความอะไรต่างๆไปจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาพระเอกของเราลูกพีชนั่นเองมาจัดวางไว้ตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้แล้วก็อีกอย่างที่นัทชอบทำก็คือนัทชอบทำเทปนะคะโดยนัทจะเอาหัวปากกาแบบนี้ค่ะมาถม clipping mark ด้านบนเพื่อที่ว่ามันจะได้เป็น texture ของเหมือนเรากำลังระบายสีอยู่บนกระดาษแบบนี้เลยแล้วก็อย่างที่ชอบก็คือนัทชอบใช้ยางลบหัวนี้นะคะเอามาลบตรงเทปหรือว่าลบตรงกระดาษก็ได้เพราะว่ามันจะทำเป็น texture เหมือนกระดาษโดนฉีกออกอย่างเทปของเราเนี้ยเราก็ต้องฉีกเทปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะดูแบบสมจริงแล้วก็ดูน่ารักมากขึ้นแล้วเราก็เอาไปวางได้เลยหรือใครถ้าอยากทำเป็นเทปใสก็สามารถลด opacity เขาให้มันกลายเป็นแบบดูบางๆอย่างนี้ได้นะคะแล้วตัว wrap ข้างล่างเนี่ยสามารถทำให้แบบกระดาษดูปลิวได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเพิ่มเงาให้เขาด้วยนะแบบนี้แล้วก็เอาพื้นหลังออกเซฟได้เลยนะจ๊ะหลังจากนั้นจะถึงเวลาสนุกของเราแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าหลักการเบื้องต้นที่นัทได้สอนทุกคนไปเนี่ยทุกคนสามารถนำไป adapt ใช้กับโพสต์อิทได้หลายแบบมากๆและอย่างที่น่ารักก็คือเขาสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนี่แบบนี้นัทจะเปลี่ยนสีลูกพีชให้เป็นสีเหลืองนิดนึงนะคะเพราะว่าสีส้มเราเยอะไปแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ Procreate เดี๋ยวนี้สามารถแอดตัวอักษรได้แล้วด้วยเหมือนแอป Over เลยเราก็เลือกสีเลือกฟอนต์อะไรให้สวยงามนะคะแล้วก็ทำการตีเส้นได้เลยเส้นเหล่านี้ค่ะทุกคนถ้าเกิดเราลากไปแล้วค้างไว้ยังไม่ยกปากกามันจะทำเป็นเส้นตรงให้เราทันทีเลยนะแล้วก็ทำเป็นกระดาษฉีกเหมือนเดิมเพื่อเพิ่ม texture ให้มันน่ารักนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดอยากทำให้โพสต์อิทดูมีมิติอะค่ะก็แนะนำว่าอย่าลืมใส่เงาทุกครั้งเนาะต่อไปนะจะทำโพสต์อิทที่เป็นสีขาวเลยต้องทำให้พื้นหลังเป็นสีเข้มหน่อยนะคะแล้วครั้งนี้เนี่ยนะก็จะเปลี่ยนสีลูกพีชด้วยให้เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วนะก็จะทำการดูพลิเคทมันค่ะดูพลิเคทคือการเพิ่มจำนวนวัตถุนั่นเองซึ่งนายก็เพิ่มไปทั้งหมด3อันแล้วก็มาจัดเรียงในลักษณะนี้นะคะแล้วก็จะเพิ่มหน้าตาให้เขานิดนึงปัดแก้มเขานิดหน่อยเพื่อที่จะได้ดูน่ารักนั่นเองอันนี้นะก็จะทำเป็นตัวเช็คลิสต์เหมือนกันนะคะจะบอกว่าเช็คลิสต์เนี่ยสามารถทำได้หลายแบบมากๆอย่างอันนี้เนี่ยข้างหน้านะจะวาดเป็นรูปหัวใจแทนวงกลมหรือสี่เหลี่ยมนะคะมันจะได้ดูหวานๆดีอันนี้เนาะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะว่าใส่เงาให้เขาด้วยอันนี้นะจะทำคล้ายๆเป็นโพลารอยด์ค่ะคือจะมีรูปร่างอยู่ข้างนอกเนาะอันนี้คือนะจะทำการดูพลิเคทหลายๆอันเลยค่ะทุกคนแล้วก็ไปจัดวางกระจายอยู่รอบๆกรอบสีชมพูที่เราวางไว้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการยุบรวมกันให้เป็นเลเยอร์เดียวแล้วก็คลิปปิ้งมาค่ะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไปอยู่แบบนี้แล้วเราก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยด้วยดินสอทำเป็นกรอบนั่นเองเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยเท่านี้เราก็ได้โพสต์อิทน่ารักมาใช้เองละค่ะเห็นไหมคะทุกคนนัทบอกแล้วว่ามันทำได้ง่ายมากๆแค่แบบคุณเข้าใจพื้นฐานหลักการทำงานเบื้องต้นของ Procreate ก่อนแค่นั้นแหละไปยาวเลยเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนสามารถไปทำโพสต์อิทแบบที่ตัวเองชอบก็ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปแอปเปิลก็ได้สตรอเบอรี่ก็ได้แล้วก็แน่นอนว่าโพสต์อิทเหล่านี้ที่นัททำให้ทุกคนดูค่ะนัทจะแนบไว้ด้านล่างให้ทุกคนด้วยเนาะจะได้เอาไปเป็น reference ในการทำแบบสไตล์ของตัวเองก็ได้หรือว่าใครอยากจะนำไปใช้ตกแต่งในโน้ตต่างๆก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครคอมเมนต์ว่าพี่นัทอยากจะให้แบบทำรูมทัวร์อะไรเงี้ยฉันทำไว้ให้ทุกคนแล้วตื่นเต้นคือนัดอะทำไว้แบบทุกอย่างว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนชื่ออะไรราคาเท่าไหร่เขียนไว้ทุกคนแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย